chapter 6 verse 27 says, "Love your enemies, do good to those who hate you, bless those who curse you, and pray for those who abuse you." ในลูกาก็ได้พูดว่าให้เราเนี่ยอวยพรกับศัตรูแล้วก็ให้ทำดีต่อศัตรูของเราแล้วก็ให้ทำสิ่งที่ดีอวยพรต่อผู้ที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีต่อเรา Most of you have read or know the story of the hiding place. ก็คือพวกเราอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อ Corrie ten Boom นะครับเขาเขียนหนังสือเรื่อง hiding place หรือว่าที่ซ่อนตัว Corrie ten Boom lived during World War II. ผู้หญิงที่ชื่อว่า Corrie ten Boom เนี่ยเขาก็มีชีวิตอยู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2She spent most of World War II in a Nazi prison camp. แล้วก็ในช่วงเวลาที่เกิดสงครามเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็ต้องใช้ชีวิตหลายปีอยู่ในค่ายกักกันของนาซี And in that camp, she saw many people tortured and killed. แล้วก็ในค่ายเนี่ยก็เห็นหลายคนที่ถูกพวกทหารนาซีเนี่ยฆ่าแล้วก็ทรมาน She herself was tortured. แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็ถูกทรมานด้วย She saw her sister die. ก็เห็นน้องสาวตัวเองถูกฆ่าตายในค่าย After that time, Corrie ten Boom became famous. แต่หลังจากนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง And she was asked to speak in many different places in the world. แล้วก็กลายเป็นวิทยากรที่ได้ถูกเชิญไปพูดในหลายที่ทั่วโลก One time she was speaking, and after the service, a man came up to her. ก็หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้ได้พูดจบใช่ไหมครับก็ผู้ชายคนหนึ่งก็เข้ามาหาเธอ She recognized that man right away. แล้วก็เธอก็จำผู้ชายคนนี้ได้เลย He was the prison warden who himself had tortured and killed many people in front of her. ก็เป็นผู้ชายที่เคยเป็นผู้คุมในค่ายนาซีและเป็นคนที่เคยฆ่าและก็ทรมานหลายคนในค่ายนั้น She tells the story that as he was walking up and as she recognized him, she had no power within her to forgive him. แล้วก็Corrie ten Boomก็บอกว่าเมื่อเห็นผู้ชายคนนี้เดินมาหาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะให้อภัยผู้ชายคนนี้ได้เลย And I think that's a good picture because the act of forgiveness is really, truly too hard a thing for us to do. แล้วก็สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นความจริงจริงเพราะว่าหลายครั้งกับชีวิตเราในการให้อภัยก็เป็นสิ่งที่ยากกว่าที่เราจะทำได้ Just like Corrie ten Boom, we need the power of God. ก็เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับCorrie ten Boomเราจำเป็นที่ต้องรับกำลังจากพระเจ้าในการให้อภัย And whenever we forgive, we see the power of God. แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้อภัยเราเห็นฤทธิ์ของพระเจ้าทำงาน Even when someone has wronged us in a very big way. ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะทำให้เราเจ็บปวดแต่แสนสาหัสก็ตาม My best friend was in process of building his house. ก็เพื่อนของผมนะครับก็กำลังสร้างบ้านอยู่ He asked another Christian friend to build his house for him. เขาก็ขอให้เพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นคริสเตียนเนี่ยก็มาเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างบ้านให้ That man took the money that he had given him to build a house and he spent it on himself. ก็ปรากฏว่าคนที่มารับสร้างบ้านแล้วขอสร้างบ้านก็รับเงินทั้งหมดแล้วก็ไม่สร้างบ้านให้ And after many days of trying to get the money back, my friend did a very strange thing. ก็หลังจากที่เพื่อนผมก็พยายามจะทวงเงินคืนหลายวันนะครับในที่สุดเขาทำบางสิ่งที่แปลกมากๆ He chose to forgive him. เขาก็เลือกที่จะให้อภัยผู้ชายคนที่โกงเงินเข้าไป He told him he didn't have to pay him back. เขาก็บอกว่าไม่ต้องให้คืนก็ได้ And I know for real because I was there. This thing drove my friend to his knees. ก็ผมก็ได้เป็นพยานและผมได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ And for many years, my friend worked very hard to replace that money. แล้วก็เพื่อนคนที่ถูกโกงเงินเนี่ยก็ต้องทำงานหนักตั้งหลายปีเพื่อที่จะหาเงินก้อนนั้นเนี่ยให้ได้กลับคืนมา But today he lives in freedom and in victory. แต่ว่าในวันนี้เขาก็มีชีวิตที่มีชัยชนะ And God has blessed him. เพราะว่าพระเจ้าได้อวยพรเขา So yeah, we can love our enemies, but what about those people that bug us? เราก็อาจจะรักศัตรูของเราแต่ว่าคนที่ทำให้เรารำคาญอยู่เรื่อยๆ Sometimes it's easier to love enemies. บางทีมันก็ง่ายกว่าที่จะรักศัตรูของเรา I can pray for Buddhist monks, or I can pray for Muslim terrorists. หลายครั้งก็ง่ายกว่าที่จะอธิษฐานเผื่อศัตรูของเราที่เราไม่ค่อยมีความใกล้ชิดเช่นคนที่ก่อวินาศกรรมต่างๆ
what about the person who cuts in front of line at 7-Eleven? แต่ว่าคนที่เข้ามาในชีวิตประจำวันเช่นคนที่มาแซงคิวที่เซเว่นล่ะ The people that irritate us. คนที่ทำให้เรารำคาญใจอยู่เสมอ The ones who offend us. คนที่ทำให้เราโมโห The ones who make us look stupid. คนที่ทำให้เราเนี่ยเสียหน้าหรือว่าขายหน้า We have a choice. เราก็ต้องเลือก We can either live in a life of bitterness. เราอาจจะโอเคเราเลือกได้ว่าจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความโกรธขมขื่น In unforgiveness. แล้วก็ไม่ให้อภัย Or let go and forgive. หรือว่าปล่อยมันไปแล้วก็ให้อภัย See, Joseph is a good example because he chose not to dwell on the pain in his life, but he chose to focus on how all that pain in his life could bring blessing. โจเซฟก็เป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่าเขาเลือกที่จะไม่ยอมให้ความขมขื่นใจเนี่ยมันอยู่ในใจของเขาแต่ว่าเลือกที่จะมองว่าสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยมันก่อให้เกิดสิ่งที่ดีได้ยังไง I should ask you before we go any further, how many people have ever been hurt ก็ไม่ได้ถามนะครับ by someone else? ใครที่บ้านได้เคยถูกทำให้เจ็บปวดโดยคนอื่นใครบ้างเลยที่เคย And when they hurt you, was it difficult to forgive them? ก็เมื่อเขาทำให้เราเจ็บปวดเนี่ยก็ยากไหมที่จะให้อภัย You know, when people hurt us, we want them to receive some kind of punishment. We want them to pay for what they've done, right? เมื่อคนอื่นทำให้เราเจ็บเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือคนนั้นเนี่ยรับความเจ็บปวดที่เหมือนกับเราใช่ไหม And don't get me wrong, because we can still pray for God to convict people of their wrong when they hurt us. ก็จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อคนหนึ่งมาทำสิ่งที่ไม่ดีกับเราให้เราเจ็บเนี่ยเราก็สามารถโอเคเราอธิษฐานให้พระเจ้าเนี่ยทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ดีก็ด้วยได้ But until He does that, we can still choose to forgive. แต่ว่าถึงแม้ว่าพระเจ้าจะทำอย่างนั้นหรือไม่เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะให้อภัยเขา I'm telling you the story because I wasn't always able to forgive. ที่ผมมาพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะให้อภัยได้เสมอเช่นกัน I for many years could not forgive my father. ก็หลายปีเลยที่ผมรู้สึกว่าให้อภัยพ่อของผมไม่ได้ The best way to put it is that he treated me like dirt. ก็เพราะว่าเขาก็ทำกับผมแล้วว่าผมเนี่ยเป็นเศษขยะชิ้นหนึ่ง He spent most of his time praising my older brother and putting me down. ก็เขาก็ใช้เวลาส่วนใหญ่พ่อผมได้ยกย่องลูกอีกคนหนึ่งกับที่เหยียบย่ำผมลงใต้ดิน I watched him physically abuse my mother and my sister. ผมก็เห็นเขาได้ทำร้ายร่างกายแม่และก็พี่สาว Until finally my hatred and my unforgiveness was so strong in me that I just left home. ก็จนกระทั่งวันหนึ่งในความโกรธความเกลียดก็อยู่ในใจจนเต็มที่ผมก็อยู่บ้านไม่ไหวแล้วก็ออกจากบ้านไป And when I left home, I pretended I did not have a father. แล้วก็เมื่อผมออกจากบ้านไปผมก็ทำตัวเราแบบว่าไม่เคยมีพ่ออยู่ But when I got saved, God changed my heart. แต่ว่าเมื่อผมมาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงจิตใจของผม And He gave me the ability to forgive my father. แล้วก็ทำให้ผมสามารถที่จะให้อภัยพ่อผมได้ It didn't happen overnight. ก็มันไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน It was actually one of the hardest things I've ever done. แล้วก็เป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่ผมทำในชีวิต Many times I thought I had forgiven my father. ก็หลายครั้งเนี่ยผมก็คิดว่าผมได้ให้อภัยพ่อไปแล้ว But when it came to recognizing my father, all I could do was bring more blame on him. แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คิดถึงพ่อผมก็ยังกล่าวโทษเขาอยู่เรื่อย I blamed him for the way I was. ๆผมก็โทษเขาว่าเป็นสาเหตุให้ผมเป็นอย่างนี้ I blamed him for all the pain I experienced. ผมก็พูดว่าเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยมีชีวิตที่เจ็บปวด I blamed him for the pain that my other family members experienced. แล้วก็ผมก็กล่าวโทษเขาว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้คนอื่นในครอบครัวต้องมีชีวิตที่ย่ำแย่ But I knew I needed to put all that aside. แต่ว่าผมก็รู้ว่าผมก็ต้องวางสิ่งนั้นลง I knew I needed to accept him for who he was. ผมก็รู้ว่าผมก็จำเป็นที่ต้องยอมรับเขาว่าเขาเป็นอย่างนี้ Without any expectation of change. แล้วก็ต้องยอมรับว่าเขาคงไม่เปลี่ยนแปลง So it took a long time. ซึ่งก็ใช้เวลานานทีเดียว It took a long time before I could rid myself of all my unforgiveness. แล้วก็ใช้เวลานานทีเดียวกว่าที่ผมจะให้อภัยเขาได้จริง You know, when I was finally able to truly forgive my father, it didn't change him at all. ๆ
แล้วจริงๆแล้วเมื่อผมให้อภัยได้จริงๆเนี่ยเขาก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลย He was just as bad as before. ก็ยังเป็นคนที่เลวร้ายเหมือนเดิม He was just as insensitive as before. ก็ยังเป็นคนที่ไม่สนใจคนอื่นเหมือนเดิม The very first thing he did when I went to him to forgive him is he told me that I needed to reject Jesus and go back to being a Buddhist. ก็ครั้งแรกที่ผมไปหาเขาแล้วผมบอกว่าเขาแล้วผมทำให้เขารู้ว่าผมให้อภัยเขาเนี่ยสิ่งที่เขาพูดกลับมาคือว่าผมเนี่ยต้องปฏิเสธพระเยซูแล้วกลับมาเป็นพุทธเหมือนเดิม And because I was a Christian, he said he declared me dead as his son. แล้วเขาก็บอกว่าเพราะว่าผมเป็นคริสเตียนเขาก็ได้สำหรับเขาเนี่ยผมก็เป็นลูกชายที่ตายไปแล้ว And you know, I truly am free today. แต่ว่าวันนี้ผมก็เป็นคนก็มีอิสระทีเดียว I can love my father without hanging on to all the grudges of the past. ผมก็สามารถรักเขาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกโกรธเกลียดเหมือนในอดีต A few years ago, my brother passed away. ก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมาพี่ชายคนหนึ่งก็ได้เสียชีวิต And at the funeral, my father came to me. แล้วก็ในงานศพเนี่ยพ่อก็มาหาผม He was weeping. แล้วพ่อก็ร้องไห้ And he told me, I have lost the only son I have ever loved. I have no reason to live. แล้วเขาก็บอกผมว่าลูกชายคนเดียวที่เขารักแต่ตายไปแล้วเขาก็ไม่รู้จะมีชีวิตทำไมต่อไป Now there was a time that would have been extremely painful to hear. ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันคงเป็นเวลาถ้าเกิดมันน่าจะเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกเจ็บปวดมากที่ได้ยิน But because I had forgiven him, because I had total freedom to love him, แต่เพราะว่าผมได้ให้อภัยเขาไปแล้วแล้วก็มีอิสระที่จะรักเขา even if he never changes, ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เปลี่ยนแปลง I was able to comfort him in his pain. ผมก็สามารถที่จะปลอบประโลมเขาในเวลานั้นได้ You know, forgiveness is not dependent on the offender's response. คือการให้อภัยเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงทำอะไรกับเรา Often we question, what if I forgive and the one who is forgiven takes my forgiveness as permission to hurt me again? เราจะมีคำถามว่าเราให้อภัยแล้วปรากฏว่าไอ้คนนั้นเนี่ยก็ใช้การให้อภัยของเราเนี่ยเป็นช่องทางในการทำให้เราเจ็บปวดอีกล่ะ Doesn't my act of forgiveness show that I am weak? การให้อภัยมันทำให้เราเป็นคนที่อ่อนแอหรือเปล่า Now, if you don't understand how this thinking works, you have to be Japanese. ก็ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจการวิธีคิดแบบนี้นะครับคุณก็ต้องเป็นคนญี่ปุ่นก่อนที่เข้าใจ For Japanese, it's extremely difficult to forgive. สำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยมันยากมากที่จะให้อภัย In the culture that I grew up in, unforgiveness was a virtue. ในวิถีชีวิตผมเติบโตขึ้นมาเนี่ยการไม่ให้อภัยเนี่ยมันเป็นค่านิยมที่คนยึดมั่น One of the greatest and most honorable acts was to carry your grudge and your unforgiveness all the way to the grave. สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่คนยกย่องก็คือการเก็บความแค้นไว้จนวันตาย I know someone who didn't speak to their mother for 20 years. ผมรู้จักคนบางคนที่ไม่คุยกับแม่เลยเป็นเวลา 20 ปี And when I asked that person why, they told me it was because of one argument they had over one meal. ก็ผมก็ถามว่าทำไมเขาบอกว่าเพราะว่าทะเลาะกันในการกินข้าวเย็นด้วยกันวันหนึ่ง And it wasn't until that person's mother's death that they finally realized that they had missed 20 years of relationship with their mother. แต่ว่าเมื่อวันถึงที่แม่ตายเนี่ยเขาก็เพิ่งจะสำนึกเสียใจว่าเขาได้ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันสูญเสียไปตั้ง 20 ปี Which brings me to a really important thing. ก็ซึ่งจะทำให้ผมได้เข้าใจอย่างหนึ่งขึ้นมา Who suffers when you don't forgive? ใครที่ต้องทนทุกข์เมื่อเราไม่ให้อภัย The person you refuse to forgive? เป็นคนที่เรา